4,600 ล้านปีคือเวลาทั้งหมดที่โลกใบนี้เคยมี ผมกำลังจะย่อมันลงมาให้เหลือ10นาที1วินาทีนับจากนี้เท่ากับ7ล้าน6แสนปีกระพริบตา1ครั้ง2ล้านปีก็ผ่านไปแล้วและใน10นาทีนี้คุณจะเห็นว่ามนุษย์โผล่ขึ้นมาตรงไหนคำตอบคือ4ใน100ของวินาทีสุดท้ายนาฬิกาเริ่มเดินแล้วครับกติกามีอยู่ข้อเดียวเวลาบนหน้าจอเดินตรงกับเวลาจริงของโลกวินาทีที่0คือวันที่โลกเกาะตัวจากเศษฝุ่นรอบดาวฤกษ์ดวงหนึ่งวินาทีที่600คือวินาทีนี้ที่คุณกำลังนั่งดูอยู่สิ่งที่คนส่วนใหญ่คาดไม่ถึงคือ8นาทีแรกจาก10นาทีโลกใบนี้แทบไม่มีอะไรเลยนอกจากสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวไม่มีต้นไม้ไม่มีสัตว์ไม่มีเสียงและหายนะครั้งใหญ่ที่สุด2ครั้งในช่วงนั้นไม่ได้เกิดจากอุกกาบาตไม่ได้เกิดจากดวงอาทิตย์มันเกิดจากสิ่งมีชีวิตเองวินาทีที่0ยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าพื้นดินมีแต่ก้อนหินหลอมเหลวขนาดเท่าดาวเคราะห์ที่ยังถูกเศษซากของระบบสุริยะพุ่งเข้าใส่ตลอดเวลาอุณหภูมิผิวสูงพอที่จะทำให้หินไหลเหมือนน้ำเชื่อมท้องฟ้าไม่ได้เป็นสีฟ้าแต่เป็นสีแดงคล้ำของไอโลหะแล้วที่วินาทีที่12สิ่งที่ใหญ่ที่สุดก็มาถึงวัตถุขนาดเท่าดาวอังคารพุ่งเข้าชนโลกเฉียดเฉียงแรงชนทำให้เนื้อโลกบางส่วนกระเด็นออกไปเป็นวงแหวนเศษหินร้อนแล้วเศษหินนั้นก็ค่อยๆเกาะตัวกันกลายเป็นดวงจันทร์ที่คุณมองเห็นทุกคืนคือเนื้อของโลกที่เคยหลุดออกไปนาทีแรกนี้เคยถูกเรียกว่ายุคที่ไม่มีใครรู้อะไรเลยเพราะโลกกลืนหลักฐานของตัวเองไปหมดหินทุกก้อนถูกหลอมซ้ำถูกมุดลงไปใต้ผืนแล้วถูกดันขึ้นมาใหม่จนอ่านไม่ออกภาพที่เราเคยเชื่อคือโลกในช่วงนี้เป็นเปลือกแข็งชิ้นเดียวที่ไม่ขยับไม่มีทวีปไม่มีทะเลแต่ในปี 2026 มีงานที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature ที่พลิกภาพนั้นทิ้งหลักฐานไม่ได้อยู่ในหินก้อนใหญ่แต่อยู่ในผลึกเล็กกว่าเม็ดทรายที่ชื่อว่าเพไทแข็งและทนพอที่จะรอดจากทุกอย่างที่โลกทำกับมันหินที่ห่อมันไว้สลายไปหมดแล้วแต่ตัวมันยังอยู่และภายในเนื้อผลึกก็เก็บสัญญาณเคมีของวันที่มันเกิดเอาไว้ที่เนินแจ็คฮิลส์ทางตะวันตกของออสเตรเลียมีเพไทอายุราว 4,440 ล้านปีตรงกับวินาทีที่ 26 บนนาฬิกาของเราสัญญาณเคมีข้างในบอกว่าตอนที่มันก่อตัวบนพื้นโลกมีน้ำเหลวอยู่แล้วมีเปลือกทวีปอยู่แล้วและแผ่นเปลือกโลกก็เริ่มมุดตัวลงไปใต้กันเรียบร้อยแล้วนรกที่เราวาดภาพไว้อาจเย็นตัวลงเร็วกว่าที่คิดหลายร้อยล้านปีวินาทีที่ 57ริมอ่าวฮัดสันทางเหนือของแคนาดามีหินโผล่ชุดหนึ่งที่นักธรณีวิทยาเถียงกันมาตั้งแต่ปี 2008 ว่ามันเก่าจริงหรือไม่ในปี 2025 ทีมวิจัยกลับไปเก็บตัวอย่างใหม่แล้วหาอายุด้วยวิธีการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสี2วิธีที่แยกกันตัวเลขที่ได้ตรงกันทั้ง2วิธี 4,160 ล้านปีมันคือหินชุดเดียวบนพื้นผิวโลกทั้งใบที่รอดมาจากนาทีแรกนักธรณีวิทยาคนหนึ่งบอกว่าหินก็เหมือนหนังสือและหนังสือเล่มที่เล่าเรื่อง500ล้านปีแรกของโลกหายไปทั้งเล่มสิ่งที่พวกเขาเพิ่งพบคือหน้าหนึ่งที่เหลืออยู่วินาทีที่104ราว 3,800 ล้านปีก่อนสิ่งมีชีวิตจุดติดเราไม่รู้ว่ามันเกิดตรงไหนแน่แต่ร่องรอยที่เก่าที่สุดที่พอจะจับได้อยู่ในหินที่เคยเป็นปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเลลึกที่น้ำเสไหลลงไปเจอหินร้อนแล้วพ่นกลับขึ้นมาพร้อมแร่ธาตุและความร้อนไม่มีแสงแดดไม่มีอากาศมีแต่ความมืดกับความร้อนกับเคมีสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือความเงียบที่ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ของดาวใบนี้บนนาฬิกาของเราจากวินาทีที่104ไปจนถึงวินาทีที่530สิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกคือเซลล์เดียวที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น7นาทีเต็มของหนังเรื่องนี้คือทะเลว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรว่ายอยู่แต่ข้างในความเงียบนั้นมีบางอย่างกำลังสะสมตัวอยู่ที่ราว 3,300 ล้านปีก่อนตรงกับวินาทีที่170แบคทีเรียกลุ่มหนึ่งเรียนรู้ที่จะใช้แสงอาทิตย์แลกโมเลกุลของน้ำพวกมันเอาไฮโดรเจนไปใช้แล้วปล่อยส่วนที่เหลือทิ้งไปในทะเลส่วนที่เหลือนั้นคือออกซิเจนตอนนั้นออกซิเจนไม่ใช่อากาศมันคือของเสียและมันคือยาพิษออกซิเจนไม่ได้ลอยขึ้นฟ้าทันทีมันไปทำปฏิกิริยากับเหล็กที่ละลายอยู่ในทะเลก่อนเหล็กสนิมแล้วตกตะกอนลงสู่พื้นทะเลเป็นชั้นๆทับกันนับล้านปีทุกวันนี้เราขุดชั้นตะกอนนั้นขึ้นมาถลุงเป็นเหล็กที่ใช้สร้างตึกและรถยนต์เหล็กเกือบทั้งหมดในอารยธรรมของเราคือของเสียจากแบคทีเรียที่ตายไปแล้ว 2,000 ล้านปีเมื่อเหล็กในทะเลหมดออกซิเจนก็เริ่มล้นขึ้นสู่บรรยากาศราว 2,450 ล้านปีก่อนตรงกับวินาทีที่280
สำหรับสิ่งมีชีวิตที่ครองโลกอยู่ตอนนั้นซึ่งวิวัฒนาการมาในโลกที่ไม่มีออกซิเจนเลยนี่คือการวางยาพิษพร้อมกันทั้งดาวและมันยังไม่จบแค่นั้นออกซิเจนไปทำปฏิกิริยากับมีเทนในอากาศซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ห่มโลกอยู่เมื่อผ้าห่มพื้นนั้นถูกฉีกออกไปความร้อนก็หนีออกสู่อวกาศที่วินาทีที่300ครึ่งทางพอดีของนาฬิกาเรือนนี้น้ำแข็งเดินทางจากขั้วโลกลงมาถึงเส้นศูนย์สูตรโลกทั้งใบกลายเป็นก้อนหิมะสิ่งมีชีวิตรอดมาได้ในหลืบเล็กๆใต้แผ่นน้ำแข็งรอบปล่องภูเขาไฟใต้ทะเลรอจนภูเขาไฟพ่นคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามากพอที่ละลายทุกอย่างอีกครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่โลกกลายเป็นน้ำแข็งหลังจากนั้นคือช่วงที่นักธรณีวิทยาบางคนเรียกกันเล่นๆว่าพันล้านปีที่น่าเบื่อทวีปเคลื่อนที่ทะเลขึ้นลงแต่สิ่งมีชีวิตแทบไม่เปลี่ยนรูปร่างเลยตลอดช่วงเวลาที่ยาวกว่าอายุของสัตว์ทุกชนิดรวมกันแต่ในความเงียบนั้นมีเหตุการณ์หนึ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างเซลล์หนึ่งกลืนอีกเซลล์หนึ่งเข้าไปแล้วไม่ย่อยมันเซลล์ที่ถูกกลืนกลายเป็นโรงไฟฟ้าให้เซลล์เจ้าบ้านทุกเซลล์ในร่างกายคุณตอนนี้ยังมีลูกหลานของเซลล์ตัวนั้นอยู่ข้างในและมันยังมี DNA เป็นของตัวเองวินาทีที่517 635 ล้านปีก่อนโลกเพิ่งคลานออกมาจากยุคน้ำแข็งรอบที่รุนแรงที่สุดน้ำแข็งที่ถอยร่นทิ้งแร่ธาตุลงทะเลจำนวนมหาศาลออกซิเจนในน้ำสูงขึ้นจนถึงระดับที่สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่พอจะหายใจได้เวทีถูกจัดไว้เรียบร้อยแล้วเหลือเวลาอีก83วินาทีวินาทีที่539 ล้านปีก่อนสิ่งที่เรียกว่าการระเบิดของยุคแคมเบรียนเริ่มขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆทะเลเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่มีตามีขามีเปลือกมีปากแผนผังร่างกายเกือบทั้งหมดที่สัตว์ในโลกทุกวันนี้ใช้อยู่ถูกคิดค้นขึ้นในช่วงนี้และแทบไม่มีอะไรใหม่เพิ่มมาอีกเลยหลังจากนั้นวินาทีที่539พืชขึ้นบกแผ่นดินเปลี่ยนจากหินเปล่าเป็นสีเขียวเป็นครั้งแรกรากไม้เริ่มบดหินให้กลายเป็นดินวินาทีที่567 252 ล้านปีก่อนภูเขาไฟในไซบีเรียปะทุต่อเนื่องยาวนานจนบรรยากาศเปลี่ยนองค์ประกอบทะเลร้อนขึ้นออกซิเจนในน้ำหายไปสิ่งมีชีวิตในทะเลราว9 ใน 10 ส่วนหายไปจากโลกธรรมชาติใช้เวลาหลายล้านปีกว่าจะฟื้นและสิ่งที่ขึ้นมาแทนที่ในเวทีที่ว่างเปล่าคือไดโนเสาร์ครองโลกอยู่ราว24 วินาทีบนนาฬิกาของเรานานกว่าที่คนส่วนใหญ่คิดมากแต่บนสเกลนี้มันคือช่วงโฆษณาขั้นรายการช่วงหนึ่งวินาทีที่591 66 ล้านปีก่อนวัตถุขนาดกว้างราว10 กิโลเมตรพุ่งลงในทะเลตื้นแถบคาบสมุทรยูคาทานฝุ่นและเขม่าลอยขึ้นบดบังแสงอาทิตย์พืชหยุดสังเคราะห์แสงห่วงโซ่อาหารพังลงจากฐานเหลือเวลาอีก9 วินาทีและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในโพรงดินตลอดยุคไดโนเสาร์ก็เดินออกมาจากเงา9 นาที 59 วินาทีกับอีก96 ใน100ของวินาทีนั่นคือจุดที่มนุษย์สายพันธุ์ของเราปรากฏขึ้นบนนาฬิกาเรือนนี้ประวัติศาสตร์ที่มีการจดบันทึกทั้งหมดตั้งแต่แผ่นดินเผาแผ่นแรกในเมโสโปเตเมียจนถึงข้อความล่าสุดในโทรศัพท์ของคุณกินเวลาไม่ถึง1 ใน 1,000ของวินาทีสุดท้ายสั้นกว่าเสียงที่ผมพูดคำนี้จบอากาศที่คุณเพิ่งหายใจเข้าไปเป็นของเสียจากแบคทีเรียที่ตายไปแล้ว 2,000 ล้านปีเหล็กในตึกที่คุณอยู่ตกตะกอนลงพื้นทะเลตอนที่โลกยังไม่มีท้องฟ้าสีฟ้าและเซลล์ทุกเซลล์ในตัวคุณยังมีเซลล์อีกตัวหนึ่งอาศัยอยู่ข้างในจากดีลที่เกิดขึ้นตอนวินาทีที่400นาฬิกาเรือนนี้ไม่ได้หยุดที่วินาทีที่600แบบจำลองสภาพภูมิอากาศชี้ว่าในอีกราว250 ล้านปีข้างหน้าทวีปทั้งหมดจะรวมกลับเข้ามาเป็นผืนเดียวอีกครั้งแผ่นดินขนาดนั้นจะกันความชื้นจากทะเลออกจากใจกลางทวีปภูเขาไฟจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นและดวงอาทิตย์จะสว่างกว่าวันนี้อุณหภูมิใจกลางทวีปจะสูงเกินกว่าที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจะระบายความร้อนออกจากร่างกายได้บนนาฬิกา10 นาทีของเรานั่นคืออีก33 วินาทีข้างหน้าโลกใบนี้เคยเปลี่ยนบรรยากาศของตัวเองมาแล้วหลายครั้งและทุกครั้งสิ่งมีชีวิตที่ครองโลกอยู่ก่อนหน้านั้นไม่เคยเป็นกลุ่มเดิมที่รอดออกมาคำถามที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้คุณคือถ้ามีใครสักคนย่ออีก 4,600 ล้านปีข้างหน้าลงเหลือ10 นาทีแล้วนั่งดูมันแบบที่เราเพิ่งดูไปเมื่อกี้4 ใน 100ของวินาทีที่เป็นเราจะถูกเล่าถึงว่าอะไรลองพิมพ์คำตอบไว้ในคอมเมนต์
แล้วถ้าอยากให้ผมทำนาฬิกาเรือนนี้ต่อไปข้างหน้าอีก 4,600 ล้านปี กดติดตามไว้ได้เลยครับ